รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับรายการที่จะนำเอาติวเตอร์ระดับชั้นนำนะครับระดับท็อปทั่วประเทศมาติวให้กับน้องๆแบบจัดเต็มกันเลยนะครับวันนี้นะครับพี่เมาอยู่ที่โรงเรียนสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์นะครับกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับแล้วก็อยู่กับน้องฮาบีฟนะครับน้องฮาบีฟครับแนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีครับผมนายดีทัศน์นามวงศ์นะผมชื่อเล่นชื่อน้องฮาบีบครับตอนนี้ศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่5ครับผมน้องฮาบีฟตอนนี้เรายืนอยู่ข้างหน้านะครับรูปปั้น นะครับท่านผู้นี้ชื่อว่าอะไรนะครับนี่คือรูปหล่อของท่านดร.สุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์ครับเป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนนี้ครับตามชื่อโรงเรียนเลยชื่อโรงเรียนเลยใช่ครับผมใช่ไหมโอ้ดูยิ่งใหญ่มากๆเลยเนาะใช่ครับเรามาพูดถึงการติวในวันนี้นะครับน้องฮาบีฟนะครับจะพาพวกเราไปติววิชาอะไรแล้วก็ติวกับอาจารย์คนไหนจ๊ะวันนี้นะผมจะพาทุกคนไปติววิชาที่แกะสมรรถนะการทำงานในอนาคตกับคุณครูรักอาจารย์อานนท์ตั้งกิตติทรัพย์ครับตอนนี้คุณครูรักนะครับพร้อมแล้วนะครับถ้าน้องฮาบีฟและน้องๆทุกคนพร้อมแล้วก็เราก็ไปติวด้วยกันเลยจ้าไปครับ let's go นักเรียนทำความเคารพสวัสดีครับวันนี้คุณครูอานนท์ตั้งกิตติทรัพย์หรือคุณครูรักนั่นเองก่อนอื่นเลยขอสวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะลูกแล้ววันนี้รายการของเรามาสัญจรกันอยู่ที่โรงเรียนปอบแม่ใช้ได้วันนี้ครูดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะลูกนะที่เราจะมาเรียนรู้กันในวิชาที่บอกก่อนเลยว่าเป็นวิชาพื้นฐานแต่ถ้าไม่เข้าใจไม่มีพื้นก็จะทำไม่ได้แน่นอนเพราะวิชานี้ชื่อว่าวิชา TGAT พาร์ทที่3ชื่อว่าสมรรถนะการทำงานในอนาคตนั่นเองลูกนักเรียนจ๋าเรามาดูพร้อมกันเลยเพื่อไม่การเสียเวลาต่อนักเรียนวิชานี้ TGATย่อมาจาก Thai General Aptitude Test เป็นการวัดความถนัดหรือว่ารูปแบบของนักเรียนในทางด้านความคิดแล้วก็ทักษะต่างๆครูรักบอกจดได้จดนักเรียนขาการสอบในยุคปัจจุบันไม่ได้มีแค่การเน้นเรื่องของ knowledge อย่างเดียวแต่เป็นการวัดสิ่งนี้ใครตอบได้เลิศมี3ตัว K S A ตอบได้เลิศ K ย่อมาจากดูปากครูแล้วตอบได้เลยดู knowledge นักเรียนเป็นคนว้าวตอบเลิศ knowledge วัดองค์ความรู้วิชานี้ต้องมีหลักการมีทฤษฎีมารองรับค่ะเรียกว่า knowledge ตัวที่2ตัว S ย่อมาจากดูปากโคปากคุณเลิศอะไรเลิก skill คือทักษะนักเรียนจดค่ะทักษะข้อสอบเน้นทักษะมากแล้วก็มากถึงที่สุดและตัวสุดท้ายตัว A คืออะไรลูกตัว A ไม่ตอบคุยยิงนะลูกไม่ตอบคุยยิงอะไรเอ่ย aptitude นึกออกไหมลูกข้อสอบวิชาของครูต่อไปที่นักเรียนจะได้เจอได้พบจะเน้น2ตัวนี้เยอะมากคือ S และ A คือทักษะแล้วก็ attitude นั่นเองเอฟเฟกต์เพิ่มได้เลยนะคะเหมือนนักเรียนแบบตอบดีครูประทับใจนักเรียนจริงๆขออนุญาตผ่านเลยเริ่มนี่3ตัวรวมกันเรียกว่า TGAT 3ตัวรวมกันเรียกว่าอะไรลูกตอบโค
ทีแกตตัวแรกภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ตัวที่สองการคิดอย่างมีเหตุผล ตัวนี้จะประกอบไปด้วยทักษะกระบวนการคิดมิติสัมพันธ์อนุกรมเต็มไปหมดเลย และตัวสุดท้ายเนี่ยเหมือนเล่นละครแม่ลูกครูรักอยากจะบอกว่าครูรักเน้นตัวนี้เลย ครูจบมาโดยตรงเนาะทางด้านการบริหารจัดการคนทางด้านจิตวิทยาดังนั้นข้อสอบเอามาถูกบรรจุอยู่ในเรื่องนี้จบตรงพอดีเลยลูกสมรรถนะการทำงานในอนาคตปฏิเสธไม่ได้ว่านักเรียนเรียนจบไปต้องไปทำงานดังนั้นต้องมีทักษะเกี่ยวกับเรื่องคนมาเกี่ยวข้องจริงหรือไม่จริงจริงหรือไม่จริงดังนั้นรูปแบบการสอบจึงมาตอบสนองนักเรียนในยุคปัจจุบันครูขาคอสมรรถนะการทำงานมีทั้งหมดกี่เรื่องมีนี่เลยค่ะได้เล่นข่าวมาดูเลยค่ะ4เรื่องจดได้จดวงได้วงให้ความสำคัญได้เต็มที่ทุกมิติทุกมุมมองเรื่องที่1เรื่องที่1เขาเรียกว่าข้อสอบประเภทการสร้างคุณค่าและนวัตกรรมว้าครูอะไรอะคุณค่านวัตกรรมคำตอบคือเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาในสังคมโดยใช้แนวความคิดใหม่ๆไปแก้ไขโลกอันเนี้ยจะออกข้อสอบ15ข้อตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะจ๊ะ2โลกการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนการแก้ปัญหาที่อะไรโลกซับซ้อนโอเคไหมคะซับซ้อนข้อสอบพาร์ทนี้จะให้มาเป็นบทความและยกสถานการณ์ขึ้นมาให้นักเรียนคิดและพิจารณาว่าถ้านักเรียนเป็นคนใดคนหนึ่งจะแก้ปัญหาอย่างไรเลิศ15ข้อพาร์ทที่3การบริหารจัดการอะไรโลกอารมณ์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 อะไรโลก นักเรียนตอนนี้อารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียโลกอารมณ์ดีใช่ไหมคะขอบพระคุณค่ะการจัดการอารมณ์อันเนี้ยสำคัญมากในยุคปัจจุบันหลายคนโลกไม่สามารถเข้าใจอารมณ์คนอื่นเราก็เลยจะแสดงพฤติกรรมออกไปไม่เหมาะสมตัวนี้แหละลูก15ข้อตัวสุดท้ายเขาเรียกว่าหน้าที่พลโลกพลเมืองหน้าที่พลเมืองตัวเนี้ย15ข้อจะดูซิว่านักเรียนใส่ใจสังคมและสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหนรวมทั้งหมดมีกี่ข้อตอบครูชื่นใจ60โลก60ข้อคะแนนเต็มเท่าไหร่โลก100มีทั้งหมดกี่ตัวเลือกกี่ตัวเลือกโลกนี่กี่ตัวเลือก4ตัวเลือกแล้วก็ระยะเวลาในการทำข้อสอบกี่นาทีจ๊ะ60นักเรียนเวลาเยอะหรือน้อย60แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจคือน้อยมากถ้าเข้าใจยังไงก็เยอะโอไม่โอไม่โอเลิศนักเรียนขาเมื่อเป็นแบบนี้เรามาดูกันต่อเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเข้าใจแล้วเนาะมาดูโครงสร้างข้อสอบออกตั้งแต่เรื่องแรกเขาเรียกว่าการสร้างคุณค่าและนวัตกรรมครูขาคืออะไรยังไงเนี่ยคุณค่าและนวัตกรรมออกทั้งหมด3มิติใหญ่ๆขีดเส้นเลยนักเรียนบอกเลยรู้วันนี้เลิศตลอดไปเพราะเอาไว้ใช้ในการทำงานได้อย่างแน่นอนค่ะเรื่องแรกนักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาแล้วก็สร้างสรรค์เชิงนวัตกรรมได้3ข้อนี้เป็นหัวใจหลักในการนำมาออกข้อสอบนั่นเองโอเคไหมโลกครูรักมีแนวคิดมีทฤษฎีมารองรับแล้วก็ซัพพอร์ตนักเรียนด้วยนะจ๊ะที่อยากจะมานำเสนอในลำดับถัดไปดู2ก่อนดูเลย2การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนข้อนี้นักเรียนเขาจะให้โจทย์มาอย่างที่ครูบอกใช่ไหมนักเรียนต้องหาตรงนี้ให้เป็น1ระบุปัญหาว่าอะไรคือปัญหาในโจทย์2หาทางออกให้เจอว่ามีวิธีการไหนบ้าง3นำทางออกไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น4ประเมินให้ได้โลกว่าทางออกนั้นน่ะจะปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นได้อย่างไรเลิศโอไม่โอได้ไม่ได้ได้สุดยอดขีดเส้นไว้ต้องรู้เรื่องต่อมาเรื่องที่3การบริหารจัดการอะไรโลกอะไรอารมณ์ตระหนักรู้ในตัวเองแปลว่ารู้ว่าตอนนี้ตัวเองรู้สึกอย่างไร2ควบคุมตัวเองเป็นลูก
โอเคไหมลูกและ 3. เข้าใจผู้อื่นครูรักถามเลยใครตอบได้เก่งเราสามารถควบคุมคนอื่นได้ไหมสุดยอดปรบมือดังๆให้ตัวเองเลยเปิดดังได้เลยนะคะข้อนี้ครูรักพูดตรงๆว่าเราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้เราได้แค่อะไรตอบครูเข้าใจพอเราเข้าใจเราจะได้แสดงออกอย่างเหมาะเลิศใช้ได้ไป 4. ตัวนี้ค่ะหน้าที่พลเมืองหน้าที่พลเมืองตรงนี้ 1. เขาวัดว่านักเรียนมุ่งเน้นบริการสังคมไหม 2. มีจิตสำนึกเลิศไหม 3. สร้างสรรค์ประโยชน์ต่อท้องถิ่นมากน้อยแค่ไหน 3 เรื่องนี้บอกเลยเรียกหน้าที่พลเมืองจบไม่เสียเวลาคะแนนการให้คะแนนลูกเรื่องนี้นักเรียนต้องรู้นะจ๊ะต้องรู้เลยเป็นต้นไปวัดทัศนคติมี 4 ระดับเกณฑ์คะแนนเนี่ยมีตั้งแต่0 ถึง 1อุ้ยครูถ้ามี0 ถึง 1แสดงว่ามีคะแนนย่อยมีหรือไม่มีตอบครูมีคะแนนดังต่อไปนี้คะแนนแรก 0.25 0.5 0.75 แล้วก็1คะแนนโอไม่โอคะแนนหลากหลายมากเลยนะลูกมี4เลเวลหรือบางตัวเลือกบางประเภทมี0ด้วยโอเคไหมลูกโอเคเลิศมีการตอบคำตอบอยู่2ประเภทประเภทแรกเรียกว่าคำตอบเดียวประเภทที่2เรียกว่าหลายตัวเลือกถ้าตัวเลือกเดียวแปลว่าเลือกเลยว่านักเรียนจะตอบข้อไหนมีคะแนนลำดับเลนจ์คะแนนที่แตกต่างกันถ้าหลายตัวเลือกแปลว่ามีข้อมากกว่า1ที่ถูกต้องโอเคไหมลูกมาเริ่มดูเลยนะคะเพื่อไม่การเสียเวลาข้อสอบพาร์ทที่1พาร์ทที่1เริ่มดูข้อแรกดูแค่แรกเลยเดี๋ยวครูรักขยับให้เห็นที่จออยู่นะลูกเนาะเห็นไหมลูกเห็นมาทำข้อสอบกันเพิ่มเสียงได้อีกนิดนึงนะคะขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะนักเรียนค่ะพาร์ทที่แรกพาร์ทที่1ข้อที่1ดูเลยค่ะได้ครูรักทำไปพร้อมกันกับนักเรียนเลยเอายังดูเลยค่ะจากผลเลยลูกจากผลการตรวจสุขภาพประจำปีของพนักงานบริษัทผลิตยางรถยนต์แห่งหนึ่งพบว่าพนักงานส่วนใหญ่มีอาการบกพร่องทางการได้ยินสาเหตุมาจากการทำงานใกล้เครื่องจักรที่มีเสียงดังทั้งที่พนักงานทุกคนมีอุปกรณ์ป้องกันเสียงอย่างครบถ้วนหากนักเรียนเป็นผู้บริหารของบริษัทจะดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรเอาแล้วนักเรียนขานักเรียนจะเลือกข้อไหนคะหากพนักงานของนักเรียนมีปัญหาความบกพร่องทางการได้ยินตัวเลือกที่1ค่ะทำการตรวจสอบกระบวนการทำงานของพนักงานทุกคนเพื่อค้นหาว่ากลุ่มที่มีปัญหาด้านการบกพร่องทางการได้ยินเกิดจากสาเหตุใดและกำหนดแนวทางปฏิบัติงานร่วมกันอย่างเหมาะสมยิ่งขึ้นว้าวและว้าวตอบไรโลก2โลกเสริมสร้างความรู้และเทคนิคด้านการป้องกันตัวเองเพิ่มเติมในการทำงานกับเครื่องจักรที่มีเสียงดังตอบข้ออะไรลูกยังไม่รู้ไปดูข้อ3ค่ะจัดหาและเปลี่ยนอุปกรณ์ป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูงให้กับพนักงานทุกคนว้าวอันนี้เลิศข้อ4ลูกซื้อเครื่องจักรที่มีระบบการทำงานเสียงเบากว่าเดิมแม้ราคาจะสูงกว่ามาแทนที่4ตัวเลือกดีหรือไม่ดีหรือไม่ดีหมดเลยไหมโลกเอาแล้วตอบครูชื่นใจถ้าเป็นนักเรียนเป็นผู้บริหารพนักงานมีเหตุใช่ไหมคะบกพร่องทางการได้ยินตอบข้อตะโกนมาดังๆตะโกนแบบสุดฤทธิ์สุดเจตตอบข้อใครตอบ1ยกมือครูวัดเอามือลงใครตอบ2ลูกยกมือใครตอบ3ยกมือใครตอบ4ยกมือขอบพระคุณค่ะนักเรียนขอบพระคุณในความตั้งใจและรักเรียนของนักเรียนทุกคน4ตัวเลือกมีคนตอบหมดแต่มี1ข้อที่ได้คะแนนสูงสุดลูก
สูงสุดคือ 1 คะแนนที่เหลือได้คะแนนลดหลั่งลงไปข้อได้คะแนนสูงสุดคือข้อถ้าถูกดีใจแบบปรบมือตีโต๊ะได้เลยนะลูกนะตอบข้อเฉลยแล้วนะตอบข้อโอ๊ยตื่นเต้นไอ้ครูเล่นตัวครูได้เล่นตัวเยอะเฉลยข้อนี้เป็นการบ่งบอกว่านักเรียนคิดอย่างมีวิจารณญาณหรือเปล่าเรียกว่า critical thinking คิดหาสาเหตุอย่างแท้จริงคนที่ได้1 คะแนนคือคนตอบข้อ1ค่ะเก่งสุดยอดได้เล่นค่ะคุณรักขออนุญาตบอกเพิ่มคุณรักบอกเพิ่มข้อ1ได้คะแนนสูงสุดสาเหตุเพราะอะไรเอ่ยจดลงไปค่ะเขาบอกว่ามีการตรวจสอบกระบวนการทำงานของพนักงานเพื่อค้นหาวงคำว่าค้นหาลูกค้นหาปัญหาแสดงว่าเนี้ยเขาเรียกว่าไปหาสาอะไรนะลูกไปหาสาเหตุแปลว่าไปแก้ไขจากต้นเหตุอย่างแท้จริงสุดยอดดีได้เล่นค่ะข้อที่ได้คะแนนรองลงมาคือข้ออะไรตอบครูชื่นใจข้ออะไรข้อ2ใครตอบข้อ2ได้คะแนนลูกคือ 0.75 สาเหตุเพราะอะไรเอ่ยข้อ2บอกว่าเสริมสร้างให้ความรู้เทคนิคการป้องกันตัวเพิ่มเติมการให้ความรู้เป็นการแก้ปัญหาเหมือนกันแต่ยั่งยืนไหมยั่งยืนแต่คำว่ายั่งยืนในที่นี้เรารู้หรือยังว่าสาเหตุของการบกพร่องได้ยินสาเหตุมาจากอะไรเราจะให้ความรู้เรื่องอะไรทราบหรือยังยังอาจจะให้ความรู้ผิดจุดประสงค์ก็ได้จบไหมจบคะแนนจึงหายไป 0.25 หนูสุดยอดข้อนี้เลยได้ 0.75 นั่นเองข้อต่อมาที่ได้คะแนนรองลงมาคือข้ออะไร3อยู่แล้วค่ะข้อ3ได้ 0.5 จัดหาเปลี่ยนอุปกรณ์ป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูงให้กับพนักงานแปลว่าอะไรลูกแปลว่าจริงๆพนักงานอาจจะยังไม่มีความรู้หรือเปล่าถูกต้องไหมลูกใช้อุปกรณ์ไม่เป็นหรือเปล่าแต่อยู่ดีๆไปเปลี่ยนอุปกรณ์เลยเป็นการแก้ไขลูกแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการแก้ไขที่ต้นเหตุที่แท้จริงหรือแก้ปัญหาจากวัตถุประสงค์ว่ามันผิดพลาดอย่างไรโอเคไหมลูกเลิศข้อสุดท้ายข้อ4ซื้อเครื่องจักรที่มีระบบการทำงานเสียงเบากว่าเดิมแม้ราคาสูงมาแทนข้อนี้ได้กี่คะแนนข้อนี้ใครตอบข้อนี้แปลนักเรียนเป็นคนรวยลูกนักเรียนขาได้เป็นคนรวยครูรักบอกเลยได้ 0.25 สาเหตุเพราะอะไรลูกคำตอบเสียงไม่ดีหรือเครื่องจักรมันเสียงดังใช่ไหมลูกคำตอบคือถึงกระทั่งต้องแก้ที่เปลี่ยนเครื่องจักรเลยเหรอลูกเครื่องจักรตัวหนึ่งแพงเนาะเข้าใจไหมลูกดังนั้นอันนี้มันอาจจะแก้ไขได้ยั่งยืนแต่มันไม่ได้เป็นการแก้ไขที่ถูกต้องและตรงจุดโอไม่โอเอาเครื่องใหม่มารู้ได้ไงว่าเสียงจะไม่ดังใช่ไหมคะถ้าว่าพนักงานใช้อุปกรณ์ป้องกันได้อย่างไม่เหมาะสมใครเข้าใจข้อนี้อย่างชัดเจนปรบมือดังๆให้คนที่อนาคตดีเลยค่ะเลิศสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆข้อนี้ข้อสอบเรามาดูเบื้องหลังของข้อสอบว่าข้อสอบสะท้อนเรื่องอะไรลูกการคิดอย่างมีเหตุผลและก็ต้องมีวิจารณญาณเนื้อไหมโลกเป็นการคิดหาเหตุอย่างแท้จริงวิธีการได้คะแนนพาร์ทที่1กรุณาไปหาต้นตอของสาเหตุก่อนและก็หาวิธีการมาแก้ไขในลำดับถัดไปและการแก้ไขที่ดีที่สุดต้องเป็นการแก้ไขอย่างยั่งยืนจบไหมจบเรียบร้อยข้อที่2ขึ้นข้อ2นักเรียนลดนักเรียนที่นี่แบบตั้งใจครูแบบดีใจแบบนักเรียนน้ำตาครูจะไหลเป็นไรลูกฝุ่นเขาตาแห้งนักเรียนน่ารักเนาะน่ารักนะลูกนะข้อ2นักเรียนขาอันนี้ครูรักสมมุติว่าเอามาจากทวิสเตอร์นักเรียน2คนมีการทวิตลงไปนะคะคนแรกเลซี่นี่พิงค์มอนสเตอร์คนที่2ณเดชน์ปริญญาโท ชื่อน่ารักเชียคนแรกลูกโรซี่บอกว่าไม่เคยเข้าใจฟีดเพลงส่วนเกินของพี่บอยเลยค่ะจนกระทั่งวันนี้ที่ดิฉันมายืนรอของเวฟที่ร้านสะดวกซื้อ#รอนานๆของเวฟต้องรอนานๆ2ค่ะอีกท่านหนึ่งมาบอกต่อเลยค่ะว่าเวลาไปร้านสะดวกซื้อ
รู้สึกไม่มีที่ยืนเลยค่ะไม่มีที่ยืนไม่ขาดนะลูกนะเขาเป็นผู้ชาย คนเยอะแยะรออาหารเวฟแฮชแท็กรอนานๆของเวฟต้องรอนานๆช่วงนี้เพลงกำลังมาแรงใช่ไหมคะตอบโคว่าเมื่ออ่านอย่างนี้นักเรียนรู้สึกอย่างไรคิดไว้ก่อนคิดยังคิดแล้วมาดูโจทย์เริ่มข้อที่ 2หากคุณเป็นหนึ่งในทีมบริหารร้านสะดวกซื้อโอเคไหมคะได้เห็นข้อความในทวิตเตอร์นี้ติดแฮชแท็กอันดับ1และกำลังเป็นที่นิยมคุณจะมีแนวทางการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนักเรียนตอบครูชื่นใจว่านักเรียนจะเลือกข้ออะไร1ก็เพิ่มงบประมาณจ้างพรีเซนเตอร์ชื่อดังเช่นคุณครูรักนี่ครูเองจ้างครูเลยพรีเซนเตอร์ชื่อดังเข้าใจไหมลูกหุ่นครูสแลนเดอร์หน้าครูสวยเข้าใจไหมลูกมาจำลองเหตุการณ์พูดคุยเล่นกับเพื่อนหรือเล่นโทรศัพท์ขนาดยืนรอเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ดีทางการตลาด2ลูกก็เพิ่มจำนวนไมโครเวฟไปอีก3เท่าตัวไปเลยสิคะ3ลูกจัดสถานที่รับรองเป็นสัดส่วนเพื่อลดการเกะกะขวางทางของผู้ใช้บริการท่านอื่นๆข้อ4จัดกิจกรรมส่งเสริมที่มีส่วนร่วมโดยให้ลูกค้าเสนอไอเดียแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่อชิงรางวัลสำหรับ3ไอเดียที่ผู้โหวตสูงสุดนี่มากที่สุดและเราจะเอาวิธีการนี้ไปปรับใช้จริงเลิศไหมเลิศนักเรียนขาตอบครูชื่นใจปัญหาที่เกิดขึ้นของคน2คนที่เราวิทย์คืออะไรลูกตอบครูคือดังนั้นเกิดปัญหาหรือไม่เกิดถ้านักเรียนเป็นผู้บริหารจะเลือกข้อไหนลูกตอบเร็วตอบเลยตอบข้อหลากหลายมากคะแนนหลากหลายเช่นกันตอบข้อใครตอบ1ยกมือ1นี่จ้างเธอไม่จ้างฉันเหรอเธอไม่จ้างฉันเป็นพรีเซนเตอร์เหรอครูเสียใจถ้าเปลี่ยนครูเป็นคนอื่นเลือกข้อ1ไหมลูกอุ้ยนักเรียนครูเสียใจนะครูน้ำตาไหลนะลูกข้อ1นักเรียนบอกตอบตามหลักการค่ะครูใช่ไหมคะ1ไม่คนเลือกน้อยใครเลือก2ลูก2แก้ปัญหาด้วย2เพิ่มไมโครเวฟเลยใครเลือก3ลูก3ใครเลือก4ลูก4นักเรียนข้อนี้คนตอบ3และ4เยอะมาก3และ4เยอะมากครูพร้อมเฉลยพร้อมฟังแล้วนะพร้อมฟังนะนักเรียนขาข้อไหนการตอบโจทย์พาร์ทที่1จำไว้ค่ะข้อที่ได้สูงสุด1คะแนนคือข้อตื่นเต้นข้อตื่นเต้นตอบข้อเฉลยคนที่ได้คะแนนสูงสุดคือข้อ4นั่นเองค่ะนักเรียนเลิศใครตอบครูได้เลิศขีดเส้นคำนี้เลยลูกค้าเสนอไอเดียการแก้ไขการที่เราให้ลูกค้าเสนอไอเดียแก้ไขแปลว่าอะไรลูกตอบครูคำตอบคือคนที่รู้สึกแย่คือใครตอบครูลูกค้าดังนั้นถ้าลูกค้าได้แสดงความคิดเห็นแปลว่าวิธีที่เราจะเลือกเป็นวิธีการออกมาจากใครลูกค้าจะพอใจไหมและที่สำคัญที่สุดนอกจากพอใจลูกค้ายังมีส่วนอะไรด้วยส่วนร่วมเขาเรียกว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงนี่คือสาเหตุที่ได้1คะแนนเขาเรียกว่าการคิดอย่างมีวิจารณญาณถูกต้องไหมถ้าครูคิดแก้ปัญหาเองถ้าครูเป็นเจ้าของร้านครูอาจจะไม่รู้จริงๆว่าลูกค้ารู้สึกอย่างไรนึกออกไหมลูกวิธีการนี้จะดีจริงๆไหมดังนั้นคำตอบคือเอาเสียงส่วนใหญ่เรียกว่าการช่วยกันคิดอย่างมีส่วนร่วมข้อ4ได้1แต้มหนูสุดยอดข้อต่อมาได้คะแนนรองลงมาคือข้ออะไรลูกตอบครูข้ออะไรลูก
ข้ออะไรลูกข้ออะไรลูกสุดยอดจริงๆข้อที่ได้รองลงมาปัญหาคืออะไรก่อนตอบครูปัญหาคืออะไรปัญหาคืออะไรที่ยืนไม่พอรอของเวฟนานคำตอบคือเวฟเนี่ยในระยะเวลาในการเวฟเนี่ยมันเท่าเดิมถูกต้องไหมเราอาจจะแก้ด้วยการเพิ่มเครื่องเวฟก็ได้แต่ในขณะที่สุดดีที่สุดคือถ้าเราจัดหาพื้นที่หรือว่าขยับให้มันดูมีโซนมากยิ่งขึ้นเพราะยังไงลูกค้าก็ต้องรอไม่มากก็น้อยไม่ช้าก็เร็วแต่ถ้ามีที่ยืนเขาจะรู้สึกว่าเขามีพื้นที่เป็นของตัวเองด้วยถูกต้องไหมลูกดังนั้นข้อ3ได้0จุดเท่าไหร่ 0.75 และคะแนนข้อต่อมานั่นคือเพิ่มไมโครเวฟเพราะอะไรเอ่ยการเพิ่มไมโครเวฟเป็นการแก้ปัญหาเพิ่มความเร็วถูกต้องไหมลูกดังนั้นการเพิ่มความเร็วให้มันมากยิ่งขึ้นสุดท้ายก็จะมีการเดินออกจากร้านได้เร็วขึ้นถูกต้องไหมแต่อย่างไรก็แล้วแต่ยังไงข้อ3คะแนนต้องสูงกว่าเพราะว่ายังไงลูกค้าก็ต้องรอจริงไหมคิดดีๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเพิ่มไมโครเวฟอาจจะรอน้อยลงจริงแต่คำตอบยังไงก็ต้องรอดังนั้นข้อ3คะแนนสูงกว่าข้อ2จบดังนั้นข้อ2ได้คะแนนน้อยกว่าเป็นแค่ 0.5 และข้อสุดท้ายจ้างพรีเซนเตอร์ยั่งยืนไหมยั่งยืนไหมดังนั้นพรีเซนเตอร์ได้กี่คะแนนตอบ 0.25 เพราะอะไรเอ่ยการสร้างภาพลักษณ์ดีเขาอาจจะรู้สึกดีแค่ช่วงแรกแต่เขาก็ต้องไปยืนรอนานอยู่ดีถูกไม่ถูกสุดยอดใครเข้าใจข้อนี้ปรบมือดังๆให้ตัวเองเก่งเก่งเลิศเลิศและเลิศสวัสดีครับสารคดีโรงเรียนสร้างสุขวันนี้เรายังอยู่กันที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับตัวแทนของน้องๆครับสวัสดีครับน้องมุกครับสวัสดีค่ะอยากให้น้องมุกเล่านิดนึงว่าเวลาที่น้องมุกอยู่ในโรงเรียนเนี่ยน้องมุกได้สัมผัสปัญหาหรือว่าได้พบเห็นปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนหรือรุ่นพี่บ้างไหมครับอาจจะเป็นการบูลลี่ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนเรื่องบูลลี่บูลลี่เรื่องอะไรบ้างรูปลักษณ์ภายนอกฐานะทางบ้านหรือไม่ก็พวกทรงผมที่สมมุติไปตัดผมมาใหม่เนี่ยค่ะแล้วแบบมันแปลกตาเพื่อนก็จะแบบเอ้ยทรงนี้ไม่เหมาะกับหน้าเลยเนี่ยแสดงว่าเรามีโอกาสไปเห็นไปได้ยินใช่ค่ะแล้วตอนที่เราได้ยินเนี่ยตอนนั้นน่ะเรารู้สึกยังไงก่อนรู้สึกว่าโอเคเขาต้องเสียเซลล์แน่ๆก็เลยเข้าไปคุยค่ะเข้าไปปลอบใจว่าโอเคไม่ต้องคิดมากนะไม่ต้องไปฟังแบบเป็นตัวของตัวเองที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ดีที่สุดแล้วหลังจากที่มุกได้รู้ปัญหาได้ปลอบใจเพื่อนแล้วหลังจากนั้นล่ะเราช่วยเหลือเพื่อนคนนี้ต่อไปยังไงหรือว่าได้มีการบอกทางโรงเรียนเพิ่มเติมไหมก็อาจจะเป็นการไปบอกครูที่ปรึกษาหรือว่าครูประจำชั้นของคนที่โดนค่ะแล้วเพื่อนกลุ่มที่เขาบูลลี่เนี่ยเราทำยังไงกับกลุ่มที่เขาเป็นคนบูลลี่บอกอาจารย์หรือว่ายังไงครับอาจจะเข้าไปคุยก่อนค่ะว่าแบบโอเคไม่ทำแล้วนะแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันทำให้จิตใจคนที่ฟังหรือว่าอะไรที่เกิดขึ้นตามมามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในมุมมองของเราอยากให้โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นยังไงก็จริงๆหนูว่าการบูลลี่มันไม่ได้หมดไปจากสังคมไทยหรอกค่ะแค่แบบพยายามทำให้มันอยู่น้อยลงเราอาจจะแบบบางทีพูดกับเพื่อนเนี้ยค่ะอาจจะมีการบูลลี่ขึ้นไปซึ่งเราไม่รู้ตัวว่าโอเคเราพูดแบบนี้มันเป็นการบูลลี่เขามันทำให้สภาพจิตใจเขาแย่ลงทีนี้เราพูดถึงคนอื่นถูกบูลลี่แล้วส่วนตัวของมุกเองเคยมีเหตุการณ์ถูกบูลลี่ไหมครับเคยค่ะเรื่องอะไรอาจจะเป็นเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกนะคะเช่นฟันเนี้ยแบบโอเคเรารู้ว่าโอเคฟันตัวเองไม่สวยเราพยายามจะไม่ได้ไปคิดมากกับเรื่องนั้นตอนโดนครั้งแรกรู้สึกไงบ้างรู้สึกเฟลมากเลยค่ะรู้สึกว่าแบบเรารู้สึกแบบหมดความมั่นใจไปเลยแบบช่วงนั้นคือแบบหายไปจากสังคมไปเลยพักโซเชียลไม่ค่อยได้คุยกับใครภายในห้องหรือว่าไม่ค่อยได้เข้าสังคมในช่วงเวลานั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งว่าค่ะและจุดพลิกผันในการรับมือล่ะว่าทำไงเราถึงสามารถผ่านเรื่องตรงนั้นมาได้อาจจะโดนมาเยอะมากค่ะรู้สึกว่าแบบโอเคมันเป็นเริ่มปกติไปแล้วชินแล้วตอนนั้นเราคิดว่าเขาแค่แย่เล่นหรือเปล่าหรือว่าเขาพูดจริงจังอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเราตอนแรกอาจจะคิดว่าเขาแค่แย่เล่นแต่ว่าแบบการแย่เล่นของเขามันทำให้เราค่อนข้างเฟลแล้วเขารู้ตัวไหมเขาเข้ามาขอโทษเราหรือว่าอะไรไหมครับเรามีการแสดงออกให้เขารู้ไหมว่าเนี่ยเราไม่ชอบนะหนูแสดงออกเขาว่าโอเคหนูไม่ชอบนะแต่ว่าตอนนั้นเขาก็ไม่ได้มาขอโทษไม่ได้อะไรจนตอนนี้เขาก็ยังอาจจะลืมไปแล้วมั้งเขาว่าเขาเคย
ในมุมมองของเราความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการบูลลี่เนี่ยในวัยของเราเนี่ยอายุ 14เนี่ยเรามีมุมมองต่อเรื่องการบูลลี่ในโรงเรียนยังไงบ้าง อาจจะเป็นพยายามแบบลดการบูลลี่น้อยลงแบบพยายามคิดก่อนพูดให้มากขึ้น แล้วก็จริงๆการบูลลี่มันไม่ได้ดีค่ะ แต่ว่ารู้ว่ายังไงมันก็หายไปไม่ได้ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ต้องมีบ้างแหละแบบอย่างน้อยโอเคเราก็เคยบูลลี่เขาไม่ว่าจะเป็นการพูดการแหย่เล่นๆการคุยในชีวิตประจำวันอย่างน้อยก็คือค่ะ มาถึง2 คำถามสำคัญ อยากจะฝากอะไรกับคนที่ถูกบูลลี่หรืออยากให้กำลังใจอะไรกับคนที่ถูกบูลลี่ครับ สำหรับคนที่ถูกบูลลี่ก็พยายามไม่ต้องไปสนใจกับคำพูดนั้นมากค่ะ ซึ่งเราเป็นตัวของตัวเองมันดีที่สุดแล้ว เชื่อว่าโอเคเราเป็นแบบนี้มันดีที่สุดสำหรับเราแล้ว ไม่ต้องไปคิดว่าโอเคคุณนุ้นจะคิดยังไงกับเราคนนี้จะคิดยังไงกับเราในเมื่อเราไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนก็อยู่ในแบบที่ตัวเองเป็นต่อไปดีกว่า และในมุมมองของคนที่ชอบบูลลี่คนอื่นบ้าง อยากจะเตือนหรืออยากจะแบบขอร้องอยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้างไหมครับ ก็พยายามพูดแล้วคิดถึงใจเขาใจเราบ้างว่าถ้าโอเคถ้าเราโดนแบบนี้เป็นประจำแบบโดนบ่อยๆแบบนี้เราจะรู้สึกยังไงพยายามไม่บูลลี่คนอื่น แล้วก็พยายามระวังคำพูดมากขึ้นค่ะ ระวังคำพูดมากขึ้นครับจะเห็นได้ว่านะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับก่อนจะถึงมือคุณครูหรือผู้ปกครอง เราควรจะต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนด้วยการที่เรานั้นต้องไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็มีเพื่อนๆที่จะคอยช่วยเหลือคอยหมั่นสังเกตเพื่อให้ปัญหานั้นมันผ่านพ้นไปได้ วันนี้ต้องขอบคุณน้องมุกนะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับโรงเรียนสร้างสุขในวันนี้ขอบคุณมากครับ ข้อต่อไปลูกขาพาร์ทที่ 2 การแก้ปัญหาที่ซับไรลูกตอบครูซับซ้อนการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนเงินนะคะการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนเงินดังนั้นอ่ะพาร์ทนี้จะเป็นในเรื่องราวของบทความค่อนข้างโจทย์ยาว แต่ไม่ได้ยากถ้านักเรียนมีทักษะเริ่ม การให้คะแนนนักเรียนดูครูถ้าข้อสอบตอบหลายตัวเลือกดูนี่ก็ต้องอธิบายมองจอครูค่ะ1 2 3อันแรกค่ะสมมุติว่ามี4ตัวเลือกกอไก่กับคอควายถูกถ้านักเรียนตอบกอไก่และคอควายนักเรียนจะได้ข้อละ0จุดเท่าไหร่ตอบครู 0.25 ถ้านักเรียนไม่ตอบขอไข่กับงองูข้อที่นักเรียนไม่ตอบนักเรียนก็จะได้อะไรเหมือนกัน 0.25 แสดงว่าทุกตัวเลือกมีคำตอบโอเคไหมคะและมีคะแนนของมันเองโอเคไหมลูกเข้าใจหรือไม่เข้าใจเข้าใจนั่นเองนะลูกคะแนนรวม4ตัวเลือกจึงคือ1คะแนนถ้าบอกว่าหลายตัวเลือกแปลว่ามากกว่า1ตอบครู2ตัวเลือกได้ไหมได้3ได้ไหมได้4ได้ไหมได้สรุปข้อนั้นกี่ตัวเลือกถ้าเขาบอกว่าหลายตัวเลือกไม่รู้ต้องตอบให้ถูกให้หมดโอไม่โอโอเริ่มต้นดูนิดนึงเช่นคนที่1ข้อ1ถูกเขาตอบเขาได้กี่คะแนนตอบครู 0.25 ข้อที่2ผิดเขาไม่ได้ตอบเขาได้เท่าไหร่ลูกตอบ 0.25 คอควายถูกเขาตอบได้เท่าไหร่ลูกตอบ 0.25 งองูผิดไม่ตอบได้อะไรลูก 0.25 คะแนนรวมคือ1จบไม่จบจบขอทวนอีก1คนนักเรียนจะได้เก่งมากยิ่งขึ้นนักเรียนทางบ้านอย่าลืมคิดคะแนนไปตามครูไปด้วยพร้อมๆกันนะลูกนะเริ่มข้อที่2ตัวเลือกที่1ถูกตอบได้กี่คะแนนตอบครู 0.25 ข้อขอไข่ผิดไม่ได้ตอบได้เท่าไหร่ลูกตอบ 0.25 คอควายถูกแต่ดันไม่ได้ตอบลูกคะแนนตัวเลือกนี้ได้เท่าไหร่ลูก0งองูผิดและก็ไม่ได้ตอบลูกนักเรียนได้เท่าไหร่ลูก 0.25 เอาคะแนนมารวมกันจึงได้คะแนนเท่าไหร่ลูก 0.75 เข้าใจหรือไม่เข้าใจสุดยอดแค่นั้นเองเท่ากับว่ามีอีกประเภทหนึ่งขอดูคนประเภทนี้ประเภทที่6แล้วกันดูนี่ข้อกอไก่มองเลยนะจ๊ะถูกแต่ดันไม่ได้ตอบคะแนนได้เท่าไหร่ลูกตอบ0ขอไข่ผิดลูกตอบได้เท่าไหร่ลูก0คอควายถูกไม่ตอบได้เท่าไหร่0งองูผิดแต่ดันตอบได้เท่าไหร่ลูก
0คะแนนรวมคือ0คนสุดท้ายคนนี้เลิศเด็กคนนี้ฉลาดแล้วคิดว่าได้ฉันไม่เก่งหรอกแต่ฉันเดาแล้วฉันต้องได้คะแนนฉันไม่ตอบสักตัวเลือกหนึ่งเลยเพราะกะว่าต้องมีข้อที่เท่าไหร่ลูกไม่ตอบใช่ปะฉันอย่างน้อยต้องได้ 0.25 ฉันไม่ตอบเลยนักเรียนเด็กคนนี้ได้กี่คะแนนตอบครู0เพราะข้อสอบวิเคราะห์เลยว่าเด็กคนนี้ทำไมไม่ทำเพราะถ้าบอกว่าหลายคำตอบแปลว่ามีตัวเลือกหรือไม่มีและต้องมีมากกว่า1จบโอไม่โอเข้าใจหรือไม่เข้าใจใครเข้าใจปรบมือดังๆนี่คือการคิดและคือการให้คะแนนของพาร์ทนี้สุดยอดไปดูเลยพาร์ทนี้การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนข้อสอบใช้แนวความคิดการบริหารจัดการคนในที่ทำงานลูกจบตรงดีใจดังนั้นอยากจะมาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นหลักการตัดสินใจหลักการประนีประนอมการคอมโพรไมซ์เนื้อออกไหมโลกทำให้เราอยู่กับคนอื่นได้ดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องเลือกในข้อสอบพาร์ทนี้เริ่มครูรักตั้งโจทย์ชื่อว่ามิตรยืมตังค์เคยเกิดเหตุการณ์นี้ไหมโลกเคยไม่เคยสุดท้ายเพื่อนเราจากการเป็นมิตรสุดท้ายกลายเป็นอะไรไม่คืนปุ๊บกลายเป็นมิจฉาชีพมาดูพร้อมกันลูกมิตรยืมตังค์ค่ะเริ่มดูเลยลูก1 2 3คุณนักเรียนขาคุณเป็นนักศึกษาด้านแฟชั่นดีไซน์ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งลักกี้ชื่อเหมือนอะไรลูกอุ้ยตายลูกชื่อครูเองเหมือนน้องน่ารักนะลักกี้ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณมาขอยืมเงินโดยให้เหตุผลว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยอยู่ต่างอะไรโลกต่างประเทศไม่สามารถโอนเงินค่าเช่าคอนโดมาได้คุณเห็นว่าตัวเองยังพอมีเงินเหลือเก็บอยู่บ้างจึงตัดสินใจให้ลักกี้ยืมเงินไปโดยให้ลักกี้เนี่ยสัญญาปากเปล่าว่าจะคืนเงินภายในกี่เดือน1 เดือนนักเรียนขาเมื่อพ่อแม่กลับมาจากต่างประเทศแล้วเวลาล่วงเลยไป3 เดือนลักกี้เนี่ยบ่ายเบี่ยงที่จะคืนเงินให้และช่วงนี้เป็นช่วงมิดเทอมที่คุณจะต้องส่งโปรเจกต์สำคัญเครื่องจักรเย็บผ้าของคุณด้านเสียกระทันหันลูกนักเรียนทำให้ไม่สามารถส่งการบ้านในวิชาเรียนได้คุณจึงออกปากทวงเงินที่ลักกี้ยืมไปเพื่อนำเงินไปซื้อเครื่องจักรเครื่องใหม่เมื่อคุณทวงถามเรื่องเงินลักกี้ได้บอกว่าไม่มีเงินคืนให้เพราะได้นำเงินค่าเทอมที่พ่อแม่ให้เนี่ยไปซื้อหุ้นจนหมดแล้วแต่ตอนนี้ราคาหุ้นที่ลักกี้ซื้อมีมูลค่าลดลงเพียง2 ใน 3ของราคาเริ่มต้นโอ้โหละเอียดใจจริงๆลักกี้จึงบอกให้คุณรอก่อนจนกว่าหุ้นจะราคาเพิ่มขึ้นแล้วจะเอาเงินมาคืนพร้อมดอกเบี้ยจบนักเรียนขาฟังแล้วเป็นยังไงบ้างกุ้มใจใช่ไหมคะกุ้มใจจริงๆเริ่มข้อ3ถ้าคุณจะเข้าใจปัญหานี้คุณจะต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเอาแล้วตอบครูตอบหลายตัวเลือกตอบครูชื่นใจหลายตัวเลือกแปลว่าตอบมากกว่า1ตอบค่ะ1รายละเอียดเกี่ยวกับหุ้นที่ลักกี้ซื้อ2ทางคณะมีเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพเพียงพอไหมสำหรับอะไรลูกสำหรับในการตัดเย็บแฟชั่นดีไซน์ให้กับนักศึกษาใช้ยืมก่อน3มีใครยืมเงินลักกี้ไหมแล้วยังไม่คืนอีกหรือเปล่า4ช่องทางการช่วยเหลือการเงินที่เป็นไปได้สำหรับลักกี้เพื่อให้ลักกี้มีช่องทางในการนำเงินมาคืนได้ตอบค่ะตอบอะไรลูกให้ยกมือยกได้มากกว่า1ตัวเลือกใครตอบ1ยกมือเอามือลงใครตอบ2ยกมือเอามือลง
ยกได้เรื่อยๆใครตอบ3ยกมือใครตอบ4ยกมือเฉลยเนาะเริ่ม1 2 3ข้อที่ต้องตอบเริ่มนะจ๊ะเวลานักเรียนคิดให้นักเรียนคิดอย่างนี้1แต่ละตัวเลือกเนี่ยอะไรเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า2อะไรเป็นการแก้ปัญหาระยะยาว3ตัวเลือกไหนที่ส่งผลต่อการวางแผนในอนาคตแค่นั้นเองเริ่มตัวเลือกที่ตอบคือข้อ1 2 3ตึ๊กตอบข้อดีใจด้วยกับคนตอบข้อ2 3 4ปรบมือเฮ้ยทำไมโคเริ่มดูนี่ลูกข้อที่1รายละเอียดเกี่ยวกับหุ้นที่ลักกี้ซื้อคำตอบคือรู้ไปแล้วยังไงคะลูกมันเป็นหน้าที่ของลักกี้ที่ต้องไปบริหารจัดการหุ้นจำนวนนั้นถูกต้องไหมคะเราไม่ได้ส่งเสริมให้เขาซื้อด้วยซ้ำจะซื้อเรื่องของเขาแต่เขาต้องเอาเงินมาคืนถูกต้องไหมคะดังนั้นข้อนี้เราแค่ไม่จำเป็นต้องรับทราบแค่รู้ว่าเขาซื้อแล้วก็ต้องไปอธิบายเขาว่าจริงๆต้องเอามาคืนเราเนาะข้อนี้ตัดทิ้งข้อ2ทำไมต้องตอบคำตอบข้อ2เพราะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะอะไรลูกเขียนเลยข้อ2เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะอะไรเฉพาะหน้าลูกต้องเฉพาะหน้าแปลว่าไปที่คณะดูว่ามีเครื่องจักรตัวไหนที่พอจะยืมได้ข้อ3มีใครที่ลักกี้ยืมเงินแล้วยังไม่คืนอีกคำตอบคือทำไมต้องรู้ข้อนี้เพื่อวางแผนการเงินถ้าเขายืมคนอื่นแล้วสุดท้ายยืมเรายืมไปหมดเลยเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องสำรองเงินตอนไหนอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาอาจจะต้องเอาไปคืนคนอื่นก่อนเราด้วยซ้ำจริงไม่จริงแค่นั้นเองลูกอันนี้เพื่อการวางอะไรลูกวางแผนและข้อ4หาช่องทางรายได้ที่เป็นไปได้ส่งเสริมให้ลักกี้เนี่ยไปหาเงินเพื่อเอามาคืนเราข้อนี้เป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งไรทำไมข้อนี้เรียกว่ายั่งยืนคำตอบเพราะมันเป็นช่องทางที่ลักกี้จะได้เอาเงินมาคืนเราได้อย่างถูกต้องเราก็ช่วยให้เขาไปหาเงินมาให้เราด้วยซ้ำถูกไม่ถูกจบดังนั้นจึงตอบข้อ2 3และ4สุดยอดใครถูกหมดยกมือลูกดีใจด้วยค่ะมีนิดหน่อยนะคะขอบพระคุณค่ะดีจริงข้อต่อไปข้อ4คุณควรมีแนวทางการแก้ปัญหานี้อย่างไรทั้งระยะสั้นขีดเส้นและระยะยาวระยะสั้นแปลว่าเฉพาะหน้าระยะยาวแปลว่ายั่งยืนอย่างต่อเนื่องจบโจทย์มีแค่นี้เริ่มค่ะ1ขอให้อาจารย์เลื่อนวันส่งงานและขอให้ผู้ปกครองของตัวเองซื้อเครื่องจักรเนี้ยคันใหม่มาให้2ยึดเครื่องจักรของลักกี้มาเป็นของเราเองและกำหนดวันคืนเงินที่ชัดเจนนึกออกไหมคะไม่เช่นนั้นจะโทรไปฟ้องพ่อแม่ของลักกี้3ยืมเครื่องจักรไปยืมจักรเย็บผ้าของเพื่อนคนอื่นที่มีประสิทธิภาพเพียงพอมาทำงานและให้ลักกี้โอนหุ้นมูลค่าเท่ากับจำนวนเงินที่ยืมไปมาให้ข้อ4ใช้เครื่องจักรของคณะในการทำงานส่งให้ทันและกำหนดให้เพื่อนผ่อนชำระทุกเดือนจนกว่าจะครบจำนวนเงินที่ยืมไปเลิศตอบข้อใครตอบ1 2 3 4มีตอบหลากหลายข้อนี้ระยะสั้นเลยระยะยาวตอบข้อใครตอบถูกดีใจแล้วปรบมือให้กับคนตอบข้อ4ลูกขีดเส้นพวกเธอมาดามคุณหญิงคุณชายขาลูกคำว่าใช้จักรเย็บผ้าของคณะส่งให้ทันอันนี้เรียกว่าแก้ปัญหาระยะอะไรระยะสั้นเก่งมากอันนี้เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นลูกและก็กำหนดวันผ่อนส่งจนครบเรียกว่าการแก้ปัญหาระยะอะไรระยะยาวเพราะว่ามีการกำหนดเงื่อนเวลามาเกี่ยวข้องสุดยอดนักเรียนขาแต่ข้อ4ไม่ได้ตอบหลายตัวเลือกดังนั้นวิธีการที่สำคัญที่สุดคือแต่ละตัวเลือกจะมีคะแนนถูกไม่ถูกแต่คะแนนแตกต่างกันเริ่มต้น
ข้อที่ได้คะแนนรองลงมาคือข้ออะไรตอบครูข้อ 1 ข้อ 1 ได้ 0.75 เพราะว่าอะไรขอให้อาจารย์เลื่อนวันส่ง และขอให้ผู้ปกครองตัวเองซื้อเครื่องจักรนี้มาให้คำตอบอันเนี้ยมันคือเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะระยะอะไรลูกระยะสั้นจริงไหมลูกแล้วก็ขอยืมเงินผู้ปกครองก็เป็นระยะอะไรเหมือนกันระยะสั้นโอเคไหมคะแต่คำตอบคือคะแนนข้อนี้ไม่เต็มเพราะว่ารู้ได้ยังไงว่ายืมผู้ปกครองแล้วจะใช้ได้ตลอดไปเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเพื่อนเอาเงินมาคืนเราอาจจะบริหารจัดการตรงนั้นเองก็ได้นึกออกไหมหรือเอาเครื่องจักรเก่าไปซ่อมก็ได้จริงไม่จริงแค่นั้นเองข้อนี้เป็นการแก้ปัญหาทันทีและตรงกับโจทย์โดยตรงคือแก้ปัญหาเรื่องงานโปรเจกต์ที่ต้องส่งตัวเลือกที่ต่อมาที่ได้คะแนนต่ำลงมารองลงมาคือข้ออะไรลูกข้อ 3 ได้กี่คะแนน 0.5 ยืมเครื่องจักรเพื่อนที่มีประสิทธิภาพเพียงพอลูกคำตอบข้อนี้ครูรักบอกเลยดีเป็นการแก้ปัญหาระยะอะไรยืมเครื่องจักรเพื่อนที่มีประสิทธิภาพมาใช้สั้นเพราะอะไรถ้าหนูบอกยามแปลว่าหนูจะยืมเขาตลอดไปแต่ระยะสั้นสิคะโลกแปลว่าแก้ทันทีเพื่อมีงานส่งอันนี้ได้ 0.5 ได้ครึ่งหนึ่งแต่บอกว่าให้ลักกี้เนี่ยโอนหุ้นจำนวนเงินนั้นมาให้เราคำตอบข้อนี้ไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวหรือระยะสั้นนะคะถ้าเราเล่นหุ้นไม่เป็นอาจจะไม่ดีก็ได้จริงไม่จริงและมันไม่ได้หน้าที่ของเราที่เราจำเป็นต้องมาดูแลหุ้นให้กับเขาโอเคไหมคะจบแค่นั้นเองข้อที่ 2 ยึดเครื่องจักรลักกี้มาแทนกำหนดวันส่งชัดเจนไม่เช่นนั้นจะโทรฟ้องพ่อแม่ข้อนี้น่าจะไม่มีวิจารณญาณในการคิดโอเคไหมคะสัมพันธภาพก็จะเสียลงไปด้วยดังนั้นข้อนี้มันเป็นวิธีการหนึ่งแต่ไม่ได้ยั่งยืนและก็ไม่ได้ยักทางระยะสั้นและก็ระยะยาวเลยข้อนี้คือ 0.25 มันเป็นแค่การแก้ไขปัญหาไม่ได้ไม่ได้เข้าใจหรือไม่เข้าใจสุดยอดไปเลยนักเรียนขาได้ค่ะข้อพาร์ทที่ 3 การบริหารจัดการอารมณ์ด่วนเลยค่ะนักเรียนขาการบริหารจัดการอารมณ์นี่ข้อนี้คะแนนจะแตกต่างกันมีตั้งแต่0เนี่ยไหมคะแล้วก็ไปถึง1เลยนะข้อ 5 เลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเริ่มรักและกี้ช่วงนี้กำลังมาแรงรักและกี้เป็นเพื่อนสนิทกันมานาน15 ปีอยู่มาวันหนึ่งรักได้นำความลับของกี้ไปเล่าให้เพื่อนต่างกลุ่มฟังถ้านักเรียนเป็นกี้ถ้านักเรียนเป็นกี้นักเรียนควรทำอย่างไรคะนักเรียนขาเอาแล้ว1นำความรักของรักไปบอกคนอื่นบ้าง2คุยกับรักตรงๆว่าไม่ชอบการกระทำแบบนี้3โพสต์ลงโซเชียลเพื่อต่อว่าทางอ้อมโดยไม่ระบุชื่อ4ถามเพื่อนคนอื่นว่าจะจัดการกับรักอย่างไรดีเอาแล้วตอบค่ะตอบข้อนักเรียนเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมรุนแรงตอบข้ออะไรได้คะแนนเยอะสุดนักเรียนการแก้ปัญหาเรื่องอารมณ์สำคัญที่สุดคือ 1. ไปบอกกับเขาตรงๆเพราะการไปบอกกับเขาตรงๆทำให้เราสบายใจนึกออกไหมคะและก็ทำให้เขาเข้าใจในเจตนาอย่างถูกต้องใครตอบข้อนี้ปรบมือและขอให้ไม่มีเพื่อนนินทาตลอดไปข้อ 2 ค่ะเลิศนักเรียนข้อตอบดูก่อนตัวเลือกอื่นมีคะแนนเหมือนกันลองตอบหน่อยข้อที่มีคะแนนเหมือนกันแต่คะแนนน้อยคือข้ออะไรข้อ 3 และ 4คะแนนนี่ครูรักให้ไปเลย 0.25 ทั้งคู่เพราะอะไรเพราะว่าข้อ 3 บอกว่าโพสต์โซเชียลเพื่อต่อว่าทางอ้อมโดยไม่ระบุชื่อข้อดีคือได้ระบายการได้แสดงออกหรือระบายออกได้คะแนน 0.25 แค่นี้แต่วิธีการระบายอาจจะไม่ดีที่สุดก็ได้เพราะเขาจะเห็นทัศนคติว่าหนูเป็นคนคิดไม่โอเคเข้าใจไหมโลกคะแนนเลยหายไปเยอะข้อที่ 4ถามเพื่อนว่าจะจัดการกับรักอย่างไรข้อดีคือมีวิธีการไปหาคนอื่นดังนั้นได้คะแนนแค่นี้แต่คะแนนที่เสียไปถ้านักเรียนไปปรึกษาเพื่อนแล้วเล่าเรื่องไม่ดีของรักให้กับคนอื่นฟังแสดงว่าเพื่อนก็จะรู้สึกไม่ดีกับรักด้วยจริงไม่จริงจบสมรรถภาพก็จะเสียข้อที่ 1นำความรักของรักไปบอกคนอื่นได้กี่คะแนน
0นักเรียนเก่งมากแต่นักเรียนชอบทำข้อนี้ไหมชอบไม่ชอบ อย่าไปทำนะลูก ข้อต่อไปข้อ6ด่วนเลยลูกนี่ลักกี้ชอบคณิตศาสตร์มากเธอตั้งใจเรียนและหวังว่าจะได้เกรดเฉลี่ย 4.00 แต่เมื่อเกรดออกมาเธอกลับได้คะแนนเท่าไหร่ตอบครู 2.5 ถ้านักเรียนเป็นลักกี้นักเรียนจะทำอย่างไร 1. ไปสนใจวิชาอื่นแทนที่เกรดเฉลี่ยสูงกว่า 2. แจ้งครูประจำรายวิชาเพื่อขอสอบใหม่ 3. ขอดูคะแนนสอบเพื่อหาข้อผิดพลาดและกดดันตัวเอง 4. แจ้งผู้ปกครองว่าเกรดเฉลี่ยผิดพลาดให้มาคุยกับคุณครูเป็นเด็กตลกนะลูกเนาะตอบข้ออะไรลูกตอบข้ออะไรลูกลอดจริงเจงลอดจริงเจงข้อนี้ลอดตอบข้อหนูอันนี้เป็นการบริหารจัดการอารมณ์ในอันนี้แบบหลักจิตวิทยาเลยหลักจิตวิทยาเดี๋ยวเฉลยก่อนเลยคนที่ได้คะแนนสูงสุดคือข้อ1ค่ะหนูเพราะอะไรดูนี่การที่หนูบอกว่าหนูตั้งใจแล้วคะแนนออกมาได้ 0.25 แปลว่าหนูทำดีที่สุดหรือยังดีที่สุดแล้วดีของเราคือสุดของเราได้เท่านี้ดังนั้นคำตอบคือหนูไปโฟกัสคะแนนที่ได้วิชาอื่นที่ได้คะแนนสูงกว่าแสดงว่าจะเป็นการมองหาคุณค่าในตัวเองเขียนเลยเป็นการเพิ่มอะไรเพิ่มคุณค่าในตัวอะไรตัวเองเฮ้ยว่าตัวเองก็ยังมีศักยภาพในการเรียนวิชาอื่นได้ดีมากกว่านี้อีกเนาะดังนั้นเราเก่งที่สุดเลยในสายตาของตัวเองนักเรียนขามีอีกข้อที่ได้คะแนนเหมือนกันแต่น้อยหน่อยคำตอบข้อนั้นคือข้อ3ได้ 0.25 ทำไมนักเรียนขาคำว่าขอดูข้อสอบเพื่อหาข้อผิดพลาดเป็นข้อที่ดีการกดดันตัวเองแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าบางคนกดดันเพื่อพัฒนาดีแต่บางคนกดดันแล้วนำไปสู่จิตตกคิดลบหรือนำไปสู่แบบการแบบแยกตัวออกจากสังคมมองว่าตัวเองเป็นคนไม่ฉลาดกลายเป็นข้อเสียดังนั้นข้อนี้จึงได้คะแนนค่อนข้างน้อยในเรื่องของแค่การหาข้อผิดพลาดโอไม่โอแค่นั้นเองครูรักฝากเอาไว้เลยนะอ่านหนังสือตั้งใจพยายามพัฒนาทักษะแล้วก็วิธีการคิดของตัวเองจะทำให้นักเรียนเป็นคนประสบความสำเร็จและก้าวเข้าไปสู่รั้วมหาวิทยาลัยได้อย่างดีอย่างแน่นอนขอให้ทุกคนสอบติดนะคะทั้งนักเรียนที่ห้องส่งและผู้ชมทางบ้านครูรักไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ นักเรียนทำความเคารพ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับกับครูรักกันไปแล้วนะครับน้องๆน่าจะมีความสุขน้องได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งความสนุกด้วยนะครับถ้าใครนะครับที่อาจจะดูไม่ทันอยากทบทวนนะครับไปดูย้อนหลังได้เลยที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็ห้ามลืมเลยนะจ๊ะไปกดติดตามที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่เมาส์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพราะฉะนั้นน้องๆรู้คอนเซปต์นี้เอาจดไว้ก่อนนะครับกฎของการถ่ายเทคิวก่อนเท่ากับคิวหลัง 2. V เท่าแล้วจะต้องหยุดข้อนี้พี่ต้องใช้เวลาในการอธิบายนิดนึงเพราะว่าเป็นข้อสอบพิเศษ